สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วในช่องรายการเดียวแอนนกวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยนี่เป็นที่เก็บหมากที่เก็บเหรียญแบบนี้นี่ลักษณะข้างหลังเห็นไหมมีหลายแบบมากเลยมีทั้งแบบสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวสีน้ำตาลแบบนี้นะแต่เราได้แบบตัวนี้เรามาแกะกันเลยนะคะช่วยเพราะวันนี้พ่อแม่เราไม่อยู่แม่เราก็ไปฝากของพ่อเราไปไหนได้ออกมาแล้วมาแบบนี้ต้องใส่ห่อไปด้วยสิเนี่ยดูเนาะเนี่ยพอเราใส่เข้าไปดูดิออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะผมชื่อดุ๊กดิ๊กค่ะวันนี้ผมก็จะมาเป็นหมาน้อยรูปหน้าฉันผู้ตาเป็นเอฟเปลมากถ้าเราใส่ลงไปตอนนี้มันก็จะไม่ได้นะเราต้องรอคลิปหน้าเพื่อให้แม่ใส่ถ่านให้นะต้องใส่ถ่านนี่นะสวิตช์เปิดตรงนี้อันนี้ปิดอันนี้เปิดเนี่ยเขาต้องใส่ถ่านตรงนี้เนี่ยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปกับน้องหมาสุดแสนจะน่ารักนะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วนะคะ